ครับผมนี่ครับมาเบิ้งครับเว็บนี่ครับวัตถุดิบครับมื้อนี้ครับพี่น้องจากผลงานมื้อคืนครับต้อนรับนะครับพายุใหญ่นะครับซุ่มเย็นแห้งแล้งไปโดนนะครับซุ่มเย็นถึงเย็นโพดพุ่นละอันนี้สดๆอยู่ครับเดี๋ยวเฮาปิดเดี๋ยวก่อนมันสิกระโดดพี่น้องเฮาจะมาเบิ้งขั้นตอนวิธีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เตาถ่านอาหารบ้านครับมื้อนี้นะครับยินดีต้อนรับครับพายุนะครับพึ่งผ่านไปนะครับมือนึงนะครับพี่น้องจังหวัดเลยเท่ากับเป็นกำลังใจครับสุขคนครับมื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนตกครับพายุมาแห้งนะครับแต่ว่าก็ยังมีเป็นโอกาสครับโอกาสของคนเฮาครับลูกอีสานนะครับลูกอีสานแท้ 100% ครับเฮามีวัตถุดิบครับมื้อนี้พาไปกินต้มอึ่งพี่น้องนะครับเฮาไปเบิ่งขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรกเขาเสีย สดๆพี่น้องเด้สดต้มก่อนต้มน้ำใส่ก่อน ใส่กันแหนเกิดมาเจ้าเป็นอาหารของคนกินมดคุ้มครับนี่แหละครับน้ำมันร้อนครับขั้นตอนนี้คือการต้มก่อนต้มให้เปื่อยก่อนสูตรนี้ครับนี่นะครับว่าหน้าดำมาแล้วครับมาเอง มาเองครับนี่ขั้นตอนการต้มครับสดๆนะครับเพราะว่าไฟมาครับพ่อหน้าดำออกจากบ้านได้ครับนะครับเจอ ไฟมาครับพ่อหน้าดำออกจากบ้านได้เลยวัตถุดิบวันนี้วัตถุดิบที่เขาสิเตรียมไว้นะครับมี1ใบกอกครับ2ข่าบาดเฮาตะไคร้นะครับใบยี่ลาพริกแดงเดี๋ยวเขาจะมาโขลกนะครับให้เรื่องมันเปื่อยก่อนของแท้ออกซื้อบ่ได้ครับเพราะว่าลูกน้องมันบอกว่าห้ามออกซื้อครับเดี๋ยวจังมัดดูกันครับว่ามันจะเป็นรูปร่างเป็นจังไดครับใส่กรอกลงไปครับหลังจากที่ได้ที่แล้วครับอึ่งเปื่อยแล้วก็ตามด้วยใบกอกครับใบกอกที่ให้น้ำออกขาวชมจะมีรสสมน้ำครับผมมาแล้วครับกินแบบกินโคตรเอาออกตัวเอาลงปุ๊บออกปั๊บเลยดิข่าตะไคร้ครับข่าตะไคร้ตามเลยครับบัดนี้ตามด้วยเครื่องครับบัดนี้สมุนไพรลงเลยน้ำมันออกแล้วอย่างนึงก็คือรอให้เครื่องออกน้อยน้ำมันจะเป็นคนละสีดิบัดสีนี่เด้นี่คือสูตรต้มแบบบ้านเฮาบ้านครับครับผมเริ่มแล้วครับนี่ครับนี่ลูกบักพริกลงแล้วเอาบักพริกมาใส่บักพริกเส้นตัวไหนครับบักพริกมาจากอย่างแบบมองโกเลียบัวเส้นตัวไหนอยากให้เด็กกินครับพี่น้องนี่ครับอยู่ในหม้อครับกำลังใดครับกำลังเข้ากันส่วนผสมเข้ากันนะครับสุดท้ายครับเขาเอิ้นใบยี่หร่าหอมกลุ่นเพิ่มความหอมครับเผ็ดยังไงเผ็ดร้อนครับใบยี่หร่าครับน้ำเอาไปถุงเลยมึงห่วงสดกับไปซีบเลยมันนี่ปะไอ้เจ้าว่าโจกมั้งอะครับผมนี่ครับได้แล้วครับวันนี้มาเบิ้งครับวิธีการกินครับนี่ให้มันถือวิธีครับบ้านเขาเดี๋ยวจังน้อยไอ้อีทตัวมาเลยตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งนี่กินสองครับ3คนแล้วครับเมื่อวานแต่ว่าผู้นี้เพราะใครอยากกินหัวปลาไหนกินตะเคิงไปครับผมต้มอึ่งสูตรขั้วหนาดำครับพี่น้องมานั่งเหมือนเขาคือสดดูแต่ตะน้ำแท้โอ้ยนี่เอาซักไปเลยใครกินแตกปุ๊ย่าใส่กินน่ะเพิ่งโตขึ้น
ครอบครัวเพิ่นเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับเอาให้จะครับนะ กินใครได้ครับอาจารย์นำก่อนเลยได้ครับไม่ได้ ตักแก้วใส่ขึ้นเขาตักแก้วใส่ขึ้นเขาตักแก้วจิกๆจังเลยตักแก้วขึ้นรถ กินก่อนได้แล้ว นี่การกิน เอาตัวเหนียวอ่ะ มาด้วยอีทเด้อยังของเจ้ายิบกินแตกก่อน นั่นแตกแตกครับ สแตกแดงปั๊บก่อนเพื่อครับไปพร้อมครับเพื่อครับ ข้าวก็กินแค่นี้คุยกับเจ้าวันหนึ่งเลยก็หลอกไหม ฝากครับพี่น้องครัวบ้านๆครับเตาทานอาหารบ้านครับ เมนูครับต้มอึ่งบ้านเฮาครับโอ้บ่ได้ทำไรไหลขอเนี่ยจัดก่อน